Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today, episode number 7 na tayo sa pagpapatuloy nga ng ating kwento. Dito lang yan sa The Trainee series. Kung maalala nga natin, narinig nga natin mula kay Pai, yung 7 check, yung parang checklist all about love, di ba, na siyang nagpa-realize kay Ryan na nagugustuhan nga niya, legit. Diba? At sa mga nasaksihan nga rin natin, mukhang dito sa episode na ito may mga magiging shocking incident siguro. Kung incident nga ba ang tawag doon, ha? Pero abangan natin yan sa pag-usad ng mga oras. Tara na at simulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react. Ito nga ho ang episode number 7. Dito lang yan sa The Trainee. At simulan na natin kaagad ang ating pagre-react in 3, 2, and 1. Let's play. ตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อยเหรอพี่หนูนวดเป็นนะถ้ามีแฟนนวดเก่งๆเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะพายมึงยืนนิ่งๆให้กูสัก10 วิได้ปะมึงเป็นอะไรเนี่ยไม่เห็นเหมือนตอนที่อยู่กับพี่จูดี้เลยนี่หว่าก็อย่าบอกนะชอบพี่จูดี้เหรอวะเลิกพูดเรื่องพี่เลี้ยงสักทีได้ปะอะไรของมันวะอิ่มแล้วก็บอกมาว่าวันนี้โกรธอะไรผมนักหนาพี่ไม่รักษาใจผมเลยอ่ะจะเอาไปให้คนอื่นกินทำไมอ่ะถ้าไม่อยากกินก็มาคืนได้นะจะเอาคืนไปก็ได้นะเพิ่งกินไปแค่ 2-3 ชิ้นเองอ่ะเนี่ยเหรอที่มึงบอกว่ามึงมีความรักอ่ะถ้ามันรักมันชอบใครอาการมันออกแน่ๆไอ้ไลออนมึงชอบใครนะไลออนไม่เคยคิดเลยอะว่าตอนที่เริ่มคิดถึงใครสักคนมันจะทำให้แต่ละวันพิเศษขึ้นขนาดนี้Never thought about missing someone. Talugubo. Talugubo. ทุกอย่างมันดูเบาๆสบายๆเหมือนลอยได้ยังไงก็ไม่รู้วันนี้น่าจะต้องเป็นวันที่ดีYun lang. Yung batang nakaharap niya na hindi... Akala mo iaagawan ng ha? Talaga tong batang to, akala mo makikipag-agawan. ใกล้ถึงยังมาฟังฉันบ่นหน่อยเครียดเรื่องพี่จูดี้อีกอะดินี่วิตามินได้กินบ้างไหมได้ยินเสียงสูดน้ำมูกอีกแล้วนะMatalas talaga ang tenga nito eh. ต้องกินนะเต้ใช้ร่างกายเยอะต้องบำรุงด้วยเอาไปเลย Sanay siyang madilim, sanay siya sa madilim eh. Oo. แล้วกับเต้นี่ยังรู้สึกเหมือนเดิมหรือเปล่า Yun lang. เหมือนเดิมไหมเหรอ
ถ้าไม่สนใจอ่ะ เหมือนเดิมเลย เสาร์นี้จะวันครบรอบ ไม่รู้มันจำได้ไหมเนี่ย And you didn't know if he remembered. Mhm. Magiging malaking ano to eh. 'Di ba? Magiging malaking issue kaagad to sa magjowa eh, 'di ba? Na napagtuunan ba niya ng pansin ng husto yung inyong relasyon, particularly to the specifics. 'Di ba? Lalong-lalo na dun sa ano nga tawag dun? Dun sa mga details like sa mga dun sa mga excuse me. Dun sa ano nga ba to? Dun sa mga anniversaries, monthsary, 'di ba? So ganun ba dapat sa magkarelasyon, 'di ba? So siguro nga magiging malaking issue nga ito eh. Kasi lalong-lalo na kay Miss Judy, 'di ba? Tuloy na tayo. Ito na yung kwento.ต้องครัวตาน้อยเท่านั้น มันโอเคไหมพี่ ถ้าไม่โอเคผมอัดใหม่ได้นะ โอเคแล้วขอบใจมึงมาก แล้วถ้าจะเรียกใช้อะไรผมไม่ต้องเกรงใจนะพี่ ซื้อข้าวซื้อขนมยกของผมพร้อมพี่ ขอบใจมากไปทำงานต่อไป โอเคไงมึง เสร็จป่าวะ เสร็จแล้วพี่ แต่ยังไม่ได้เรนเดอร์อ่ะ เดี๋ยวลองเช็คดูก่อนไหมพี่ เดี๋ยวกูให้ต้นดู เฮ้ยผมไม่ได้ลบไฟล์นะไอ้เบน Wala pa nga. ผมจะขอตัวไปนอนหน่อยวะลากยาวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไม่ได้งีบเลย โอ้โหเหลืออีกเยอะเลยเหรอพี่ งานเร่งก็อย่างนี้แหละ ว่าแต่มึงจะช่วยกูปะล่ะถ้าช่วยก็มานอนออฟฟิศเสาร์อาทิตย์เนี้ย Wag mong tatanggapin kasi anniversary nyo yan. Anniversary nyo yung weekend. พฤหัสด้วยนะ โอเคไหม Yun yung guarantee eh. ผมช่วยปั่นเพลงในสุกร์นี้ได้ไหมพอดีเสาร์ติดธุระ โอ้โหมึงก็เดือดเกิน ไม่ไหวหรอก งานส่งต้องวันจันทร์นู่น เสาร์อาทิตย์ยังทัน พอดีเสาร์นี้วันครบรอบผมกับบะหมี่อ่ะ แล้วแต่มึงเลย ถ้ามึงไหวอ่ะ Dilemma to eh. คบกับใครไม่คบ คบกับคนเข้าโพส Diba? Tama yung narinig ko eh. Sa lahat ng mga makakadate mo pa yung nasa post-production pa. Nagiging chaotic to eh. Oh. Hmm. Five days before. Ito na.ถ้ามึงกลัวมันจำไม่ได้ มึงก็บอกไว้เลยดิว่าวันเสาร์เนี้ยวันครบรอบ ที่ผ่านมากูก็เตือนมันทุกปีป่ะ แต่เรื่องแบบนี้มันต้องเตือนกันด้วยเหรอวะ กูไม่ได้คบกับมันอยู่ฝ่ายเดียวนะ งั้นมึงก็พูดตรงๆไปเลย Oo nga ว่ามึง naman. ไม่โอเค ที่มันจำวันครบรอบไม่ได้ แต่เอาจริงปะกูยังจำวันเกิดแม่ไม่ได้เลย ใครมันจะมาจำทุกวันในชีวิตได้วะ พี่จูดี้จำได้ ไม่ได้จด Oh. คาเลนดาร์ด้วยซ้ำยังจำวันมีตติ้งได้ทุกวันเลย So bakit for all people siya pa yung may alam? นี่มึงรู้ตัวปะว่ามึงพูดถึงพี่เขาบ่อยมาก Oo nga. พี่ตกลงมึงชอบพี่จูดี้จริงๆเหรอวะ Oh. Galing. Hindi
Hindi yan. Palit. Oo. Diyos ko. Of all people, talaga si Miss Judy pa yung pinag-uusapan.โอเคครับ Meanwhile. สรุปก็ตามนั้นเลย แล้วก็ไปรวมทุกอย่างมานะครับ ใส่สไลด์ไว้ ผมจะได้ไปรวมขายทีเดียว Ano hinahanap mo dyan? Aba, ingatan mo yung laptop mo, huy. Ryan, ha? และนี่ก็คือความสวยงามและคุณค่าจากการใช้ชีวิตของ Joy Life Collagen Tripeptide ครับผม วันนี้ยังไม่ได้ยินเสียงคุณเจนเลยนะคะ นี่ตั้งใจว่าจะมาฟังคุณเจนพูดนะคะนี่ Punyeta ko kung yan pinunta mo talaga. Nakakainis yun, ah.นี่ตั้งใจว่าจะมาฟังคุณเจนนะคะนี่ Magtimpi ka ng konti. ขอโทษนะครับคุณจอย Oo. No. Konting ช่วย timpe. ใกล้แต่งานหน่อยได้ไหมครับ คนทั้งห้องเนี่ยเขาไม่ได้ว่ามานั่งฟังคุณจีบผู้ช่วยผู้กำกับนะครับ นี่แบบนี้ What? Oh! Imagination lang pala. ในซองเนี้ยเป็นม็อกอัพนะคะ ส่วนอันเนี้ยเป็นของจริงค่ะ เป็นม็อกอัพนะคะ ส่วนอันนี้เป็นของจริง Pumalma ka lang. Ay, naku talaga to si Baymon. Umasa ka pa talaga. หิว ฝากด้วยนะคะ Naku, triggered. Natitrigger siya deep side, oh. Deep side, inside. จะไปโกรธคุณจอยเขาทำไมวะเขาทำอะไรให้ไว้อันโอ้ยฉันผมเยอะมากเลยเนี่ย Oh, magabok dyan sa kantin. Pantry pala, pantry. 4 days เต้ before. เราทำแซนด์วิชมาให้อ่ะ กินด้วยกันไหม วางไว้เลย เดี๋ยวเต้กิน นี่ว่าเอาคำว่าดอกออกไปเลยดีกว่าใช้คำนี้คำเดียวไปเลยรู้เรื่องกว่าชัดกว่าด้วย แต่ฉันโคตรชอบที่พี่บอลให้ดูเล็บเลยอะแกชอบปะ ชอบ ก็ชอบเล็บที่น้ำหมูส่งมาไง น้ำหมูให้ดูเล็บด้วยเหรอวะไม่ใช่พี่บอลเนาะ Ang layo, di ba? กินข้าวเที่ยงหรือยัง ให้เราสั่งอะไรให้ไหม แซนด์วิชกินหรือยังเต้ เดี๋ยวกินครับ And that's going 3 days before the anniversary. Talagang mararamdaman mo yung struggle talaga ng isang relationship kasi
pareho kayong nasa isang kumpanya yet magkaiba kayo ng department. And yun yung mahirap dito kasi kung i-analyze natin batay nga dun sa mga nakikita nga natin, no. Si Tay kasi talagang busy eh. Yun yung totoong busy kasi syempre Tay needs more time eh, 'di ba, on doing editing talaga. Pero si Bami kasi nasa production ata, hindi, ano ba yun? Under siya ni Miss Judy na it's more of a public relations, 'di ba? Public relations nga ba or basta yun, no, sa office, basta sa office. Yeah. Kasi hindi biro yung magkaiba kayo ng department, magkasama nga kayo sa isang kumpanya pero ang akala mo yung turing niyo sa isa't isa was like that. But yeah, if that note or if that side comment was invalidated with this one, with what I've said, it's okay. 'Di ba? So tuloy tayo sa kwento. Go. Yes, Miss Judy, ano meron? ไปกินข้าวกัน หิวข้าวไม่ใช่หรอ ไปเร็วเตรียมของดิหิวจะแย่แล้วไปเร็วไป เมื่ออะไรอะ And let's go straight to the last 2 days before their anniversary. Kasi kwento nila to eh. 'Di ba? เต้ เต้ Oh shoot. So hindi pa niya nakakain. เดี๋ยวเต้กินวางไว้เลย ขอรีบทำงานก่อน Don't tell me hindi pa niya nakakain yung ano, ha? Sabi na eh. Sandwich din yung dala niya. อ้าวทิ้งทำไมอ่ะ มันเสียแล้วอ่ะพี่ มันไม่มีคนกิน มานั่งนี่มา Ay, gusto ko yung may paganyan, no? บะหมี่กินได้ไหมงั้นบะหมี่เอาอันไหน เอาอันนี้ ได้มัวแต่ดูแลคนอื่นน่ะ ดูแลตัวเองบ้างนะเราอ่ะ เอ้า Mas napapansin natin yung effort ni Miss Judy eh. มาก 'Di ba? Kaysa kay T. ใช้มือเลยเหร Kaysa อ kay Tay, I mean. อร่อย ขอบคุณค่ะ คิดอะไรอยู่วะไอ้อัน Uy, ang dami mong sineserok. ทำไมต้องแอบมองเขาตลอดอะแล้วทำไมต้องโกรธเวลาที่เขาดูสนิทกับคนอื่นเขาเรื่องงานปะวะ เรื่องงานก็แย่แล้ว รู้อยู่ไอ้เจ้น่ะมันคิดอะไรอ่ะ ท
ถ้าเขาจะคิดแล้ว Monologue lang niya yan, ah. โอ้ยเลิกคุยกับตัวเองสักทีดิวะ ใช่ เลิกคุยกับตัวเองได้ละ Patay. แล้วก็หยุดกดซีล็อกด้วย Ay, ang dami na niyang sinerox ata, more than 100. Grabe ka, nag-aksaya ka ng papel, ha? Oh. Oh! It's listening. คุณจอยเขาดูเหมือนชอบพี่เจนนะครับ แล้วมันยังไงเหรอ Nagtatanong yan. Ramdam ko yung magiging next line eh. Tinanong mo ba kung gusto ko? Parang ganun, di ba? Kasi oo nga, baka sabihin nga na, baka yun nga yung point dito, sinasabi nga na gusto nga ba. Pero kasi si Miss Joy naman kasi, yun nga, kung sana nga, kasi si Von, parang under siya sa mga ganyan eh. So, alam mo yon, parang gusto ko nga siyang tanungin personally, kung normal ba na may nagkaka-crush talaga dun sa na client dun sa mga katulad nila, di ba? Especially yung kay Jane. Dahil alam natin good looking, alam natin yon. Kaya lang kasi di ba, when it comes to work, it is always in work lang talaga, and nobody else eh. Di ba? Pag work lang, trabaho lang. Diba? Pero yung harot-harot ay teka. Parang labagbi. Diba? Parang doon pa lang ma-enes na ako ng kauntian laang. Diba? So, alam niyo yun, especially, sige. Especially to our shifting, shift natin ng konti. Kasi dito naman sa nakita naman natin ngayon kina Tay at saka kay Bami, it is days before anniversary, nakikita natin yung struggle eh. 'Di ba? Nakikita natin yung struggle na alam mo yon na parang katulad nun, hindi kinain yung sandwich. Let's say na nagkape, pero hindi naman kinain yung sandwich. So, medyo, alam mo yon, medyo yun yung nakakatakot din talaga sa situation, kasi ang tanong, may care ba yung tao dun sa may care ba yung tao para kainin yung binigay mo or not? Kasi if there's no care, then it's already a matter of situation then. Pero well, let's not put into the overthinking signal, kasi medyo masama yung overthinking signal na yan eh. Ang iniisip lang talaga natin minsan, busy siya, busy yung taong yun, kaya lang kailangan din talaga ng pahinga. And kung iniisip din ng isang tao na nagpapahinga yung kanyang jowa, ay baka mukhang katulad niyan, 5 days before. Anong araw na yung story ngayon? 2 days before, Thursday na. 'Diba? Let's say lang, Thursday yung story. 'Diba? Ang anniversary was settled on Saturday. 'Diba? Yung gustong deadline nga ni Tay was specifically until Friday lang yung kaya niyang ibigay na deadline. 'Di ba? Kahit ang submission niya na Monday, kung kaya namang irespeto alam natin nakakapagod. Kaya lang minsan hindi natin problema yung oras. Minsan hindi natin problema yung ginagawa natin. Ang pinoproblema natin yung oras 'Di ba? By the way, highway, ipagpatuloy na natin kaagad-agad ang kwento. Dito lang yan sa pagpapatuloy ng ating reaction. Dito lang yan sa episode na ito. Kaya tara na, simulan na natin ang ating pagre-react in 3, 2, and 1. Let's play.บอกให้มาซีล็อก2 แผ่น นี่เลนเลยนะขอโทษครับ Scratch na lang yung iba.
At saka isa, imaginein mo yun, 2 copies lang, pang 100 yung ginawa niya. And assume na storyboard lang yun, ha?ท้องก็ไม่ได้ร้องนี่ ผมท้องร้องแล้วพี่ยุ่งอะไรด้วยอ่ะ ก็เวลาเราท้องร้องก็ชอบทำตัวประหลาด ผมนี่นะประหลาด พี่นั่นแหละประหลาดมาฟังเสียงท้องคนอื่นเขาร้องอ่ะ ๆเรานั่นแหละประหลาด แปลกๆมาตั้งหลายวันแล้วนะ รู้ตัวบ้างไหมเนี่ย ผมไม่ได้เป็นไรหรอกครับ พี่ไม่ต้องมาสนใจผมหรอก จะไม่ให้สนใจได้ยังไง เราเป็นเด็กฝึกงานของพี่ เลิกมึงอึงแล้วบอกมาได้แล้วว่าเป็นอะไร Oo nga. เหมือนคุณจอยเขาดูเหมือนชอบพี่เจนนะครับ แล้วมันยังไงเหรอ Yun lang. เป็นบ้าปะเนี่ย ยิ้มไม่ครึ่งซีหรอกเนี่ย Inggit ka lang siguro. น้องโจ พี่ฟอยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เข้ามาแบบฉุกละหุกอะค่ะพอดีว่าผ่านมาแถวนี้พอดี ไม่เป็นไรชิวๆวันก่อนก็ว่าจะแวะเข้าไปหาอยู่เหมือนกัน อันนี้น้องบะหมี่ค่ะ จ้าสวัสดีจ้ะ จูดี้แวะเอาของขวัญมาให้อะค่ะ ที่ออฟฟิศครบรอบ10 ปี ว่าแต่ คนอื่นอยู่ไหมคะ คุณแจ็คคุณตี้แล้วก็น้องมิ้นน้องอินเทอร์คนนั้นนะคะโอ้ยกลับมาทำได้เกือบปี ตอนนี้ออกไปเรียนต่อละเธอนี่ใส่ใจเก่ง เก็บรายละเอียดเก่งจริงๆเลยอ่ะจะไม่ให้ลูกค้าติดได้ยังไงอ่ะแบบเนี้ยเนาะช่วงเนี้ยทีมพี่มีโปรเจกต์ใหม่รีบไปไหนมะไปกินข้าวด้วยกันก่อนจองห้องไว้มีคาราโอเกะด้วยนะไปเถอะนานๆเจอกันทีเจ้านายพี่ก็ไปด้วยลูกค้ารายใหญ่เลยนะหนูนะไปกินข้าวกันชอบร้องคาราโอเกะไหมจะดีเหรอคะ O, tamo. Buisit, naging performer ka bigla, di ba? แต่ยังดูลายด้วยลายฉันคงบาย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 ไปก่อนเพลงต่อ Mukha siyang host. Volunteer. คุณพี่คะออกมาเลยค่ะร้องให้หนูหน่อยนะ Hindi mo alam kung siya yung nakakainom. ถ้าใจเธอนั้นยังว่างอยู่ให้ฉันเข้าไปดู Sige, sige. ฉันอยากจะลองแค่เข้ามาทำอะไรให้ดีแล้วแค่มองตาให้ฉันได้รู้ที่ได้ไหมว่าข้างในนั้นมีใครอยู่น้อง who is there Si boss ata yan eh. Pero mukhang nakakainom na rin talaga eh.พี่ยังไม่30เลยเนี่ยเต้นแค่นี้พี่เหนื่อยแล้วอะ อย่าว่า30เลยพี่หนู21นะขอเป็นหมาเลย มีเต้นยังไงจัดคอนเสิร์ต Kailangan talaga ganun, pakitang gilas ka dun sa kano mo. Diba? Ah. Ay,
พี่ก่อนเลย Lasing na ba siya ng part na yan? Ikaw ba naman ang maging performer, di ba? Sino ba naman hindi mapapagod, di ba? ไม่รอนะที่คืนนะคืนสุดท้ายแล้วอะพรุ่งนี้ส่งงาน At in fairness kay Miss Judy ha. เข้าไปข้างในกัน เดี๋ยวเพลงต่อไปเนี่ย พี่ขอเพลง2:2 ราตรีกันละกัน เกิดไม่ทันอ่ะ Oh my gosh. หาว่าพี่แก่แล้วเนี่ย Siguro 2003 to pinanganak. 2003 pinanganak. พี่เจนยังไม่กลับหรอคะ ขอเคลียร์งานแป๊บหนึ่งกลับกันก่อนเลย สวัสดีค่ะ หวัดดีหวัดดี พี่โจหาอะไรเหรอคะ ให้หนูช่วยหาไหม ไม่เป็นไรคือพี่หาเอกสารนิดหน่อยเฮ้ยเจนปางมันเก็บเอกสารเคลมบินไว้ที่ไหนวะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ The eve of the anniversary ito na. So let's say that day is Friday.ไปขายพี่โพกับพี่ใบหม่อนเดี๋ยวกลับมาบ่ายๆมีอะไรโทรมา มึงน้ำหมูให้กูมาเอาขวดแคปซูลคอลลาเจนที่จะใช้ทำเทสอ่ะ อ๋อ ซีนผิวอิ่มน้ำใช่ป่ะ เออ แป๊บนะเดี๋ยวกูโทรถามพี่เจนก่อน ทำเลยฝากด้วยมึงได้ยังอะมึง คือทีมเทคนิคเขาจ้างมาแพงอะถ้าเกินโอทีพี่ปางด่าก็น่าจะขวดนี้แหละมีอยู่ขวดเดียวอ่ะ ชัวร์นะ โอเค กูไปละ thank you มึง May mock up shot official eh. Baka mock up yan. Hindi kaya. Oh, shucks. For test. Ala. For testing yung isa. Oh no. For testing lang pala yung isa. Hala, yung official yung kinuha. Oh no, na-deads. Oh no. Oh, ano kaya mga mangyayari dyan, no? Parang kailangan nating isagad sa susunod ng mga pangyayari. At bisperas na nga, no, itong kwentong ating nasasaksihan ngayon ay bisperas na ng anibersaryo, no, nung anniversary nga ni Bami at saka ni Bami at saka ni Tay. Pero ang tanong, would it be a successful anniversary or
or it is not a successful anniversary. So ipagpatuloy na natin kaagad-agad ang kwento in 3, 2, and 1. Let's play.เสร็จแล้วเพื่อนโอ้โหมึงทำได้ไงวะเนี่ยมันน้อยงานอาทิตย์นึงมึงปั่นเสร็จภายใน3 วันโอ้ Ngayon, pagkakataon mo nang matulog. มีถึงมีใจทำงานแบบมึง มีแฟนกับผมไหมล่ะพี่ ช็อตฟิลคุย Panira ka eh. เจอกันวันจันทร์เจอกันนี่ 7 hours before anniversary เรา to คุย ha. งานกับลูกค้าที่นี่นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวรีบกลับ คุณจอยขอโทษทีนะคะ ที่วันนี้ประชุมแบบออนไลน์อะค่ะ จูขออนุญาตไม่เปิดกล้องนะคะพอดีว่าจูอยู่ข้างนอก แล้ววันนี้เรามีเทสแมคานิกซีนผิวอิ่มน้ำนะคะ เดี๋ยวค่ำๆเนี่ยน่าจะส่งให้คุณจอยดูได้ค่ะ Yun lang. ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเจนเขาจะให้คุณจอยช่วยรีเช็คนะคะ ว่าถ้าโปรดักต์ประมาณนี้แบบนี้ได้ไหมค่ะ ถ่ายจากที่แบงก์ก่อนครับ ลองค้นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ โอเคครับ ลองหันอีกมุมนี้ดูดีกับคุณเจน แบบนี้ชอบไหมครับ ชอบตั้งแต่แรกแล้ว Uy, mukha siyang seductive. ใช้หน้าที่การงานในทางไม่ชอบ คนเขาดูออกกันแล้ว เจนนี่ว่าอย่าบังโปรดักต์ดิโอ้แค่นี้ต้องให้บอกเหรอ ไหนลองทำให้ดูตั้งแต่แรกอีกได้ไหมคะ งั้นผมขอรีมาร์คแป๊บนึงนะครับ Alam mo kung magte-take note ako, ilalagay ko, iban na yung babaeng yan. Tuloy tayo sa kwento. Mukha akong pa-gymnastics dun ah. ไลอ้อนครับพี่เจน คุยกับแม่ซื้ออยู่แล้วไง หยิบโพสต์อิทให้หน่อย จริงๆคุณจอยสอนชงแล้วแหละ แต่จูดี้ยังไม่ว่างสอนเจนเลย แบบเนี้ยจะต้องเทรนเองซะละ เจนจะได้ไม่เขิน ถ้าจีบกันนะ ไปจีบอันที่อื่นไม่ใช่ในออฟฟิศ Tapos rinig pala niya, no? ทำได้นะ หัวร้อนอะไรของเขาวะ Maintindihan mo rin yan. Magtrabaho ka muna. Oh, shoot. Namali yung bigay. ชิบหาย มึงหยิบขวดนี้มาจากไหนเนี่ย ห้องกำกับไงนะ หยิบมามึงไม่ดูเลยหรือไงฮะ อันเนี้ยมันไม่ใช่ขวดทำเทส ขอโทษครับนะ ผมไม่รู้ว่าขวดไหนอ่ะ มันอันตรายนะเว้ย ทีหลังอาจจะหยิบมาก็ดูดีๆ ไฟไหม้ออฟฟิศขึ้นมาเนี่ย กูไม่มีปัญญารับผิดชอบกันนะเว้ย ใครเป็นคนหยิบขวดที่หลังโต๊ะผมมาทำเทส Patay ka. Si Ryan.
No! Kasalanan mo to, Ryan! Oh no. ผมโทรหาพี่ แต่พี่ไม่รับ เฮ้ยอ้างสถานการณ์ไม่ได้ดินี่มันเป็นความตายเลยนะเว้ย แล้วทำไมพี่ไม่รับอ่ะ? Yun na nga ba sinasabi ko kasi, masyadong Yan kasi ang mahirap guys pag hindi sinasagot. So syempre magkakaroon ng misinterpretation, miscommunication at saka yung mga diba? Magkakaroon talaga ng mga problems that we should always understand. Diba? Na alam mo yun na dapat yung parang pwede nating hindi i-blame ang sarili natin for that, but sometimes we always choose to blame ourselves, diba? Pero on the other hand, basta yun na yun, tuloy na nga tayo. Part number 4 na nga lang tayo kasi ito na anniversary day na siguro to. Kasi yung nakita nga natin kanina lang was 7 hours before. Okay, so tuloy na tayo kaagad-agad sa kwento. In 3, 2, and 1, let's play!ทีหลังจะหยิบมาก็ดูดีๆ ไฟไหม้ออฟฟิศขึ้นมาเนี่ยกูไม่มีปัญญารับผิดชอบเขานะเว้ย ใครเป็นคนหยิบขวดที่หลังโต๊ะผมมาทำเทส คุณไปรอผมที่ห้อง เดี๋ยวพี่ขอเช็คให้มันละเอียดอีกทีนะ Ang sumabog yung official. มึงโอเคไหมอะ เราไม่น่าตัดสินใจอะไรเองแบบนั้นเลยอะ Ito na. 3 hours before. พี่จูดี้มี power bank ไหม ทุกคนทางสบายด้วยนะครับもしもしどうもお世話になりますどうもありがとうございますนี่เห็นไหมมาร้องเพลงด้วยกันแค่คืนเดียวอ่ะเจ้านายพี่ติดอกติดใจวันนี้มีโปรเจกต์มาใหม่ให้ทำเลยเนี่ย ต้องขอบคุณเจ้านายพี่ปอยมากกว่าค่ะที่ใจดีให้โอกาสทีมของจูอีกครั้งหนึ่ง เอาจริงๆนะเจ้านายพี่อ่ะเวลาเขาจะเลือกคนมาทำงานมาร่วมงานนะเขาจะดูที่โง่เฮงก่อนเลยถ้าเกิดโปรไฟล์มาใกล้เคียงกันเท่าๆกันนะเขาก็จะดูว่าคนไหนอะถูกชะตา สงสัยแม่หนูเนี่ยเต้นเก่งแน่ๆเลย Parang worth it pakinggan yun อันนี้พี่ไม่ได้แล้วนะพี่ปวดคอปวดหลังไปหมดเลยเนี่ย ไม่เอาอย่าไปเชื่อนะ Dapat nga sumayaw si Miss Judy. เอาให้สุดเหวี่ยงไปเลยเดี๋ยวพี่ปอยแบกกลับเองโห And ito yun 3 hours before. ค่ะพี่โจได้ค่ะค่ะแป๊บนึงนะคะ มาค่ะถึงเวลาปาร์ตี้ค่ะ เชี่ยใครวะเอ้าไอ้เต้นอนคว่ำหน้าตรงนี้วะ โอ้กูหลับไปเหรอวะ เฮ้ยดิคุณนึกว่าใครมานอนตายเนี่ย แล้วนี่มึงทำอะไรไม่กลับวะรอยบะหมี่เหรอ
ออกไปหาลูกค้า เดี๋ยวก็กลับ มึงก็ไปหามาเลยดิทำงานเสร็จแล้วไม่ใช่ไง อย่าเลย ให้บะหมี่เขาทำงานเถอะทำอะไรตอนนี้วะ ลูกค้าคงเลิกงานหมดแล้วเนี่ย Nire-respeto niyo yung oras nung isa eh. แว้นไปส่ง ตอนซ้อนท้ายกูห้ามหลับนะเว้ย ไม่หลับหรอก ความขึ้นมาไม่รู้เลยนะ Tsaka malaking tao siya. It's specifically, tama, 2 hours before. ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จูรีบส่งให้นะคะพี่ ค่ะ ได้ค่ะเมาแล้วเหรอ โห ก็ลูกค้าพี่อ่ะมอมหนูอีกแล้วไม่รู้เป็นอะไรชอบให้ร้องเพลง เอ้า ก็บะหมี่ร้องเพลงแล้วมันสนุกนี่พี่ยังชอบเลย ชอบเลยเหรอ Lasing yan ah. Lasing yan. Lasing yan. แล้วได้โทรแบงก์แล้วเหรอ โอ้ช่างแม่งเลยพี่ มีแบตไปนะ แต่คนในโทรศัพท์มันไม่มีใจอยากจะคุยอ่ะ ก็ไม่มีประโยชน์แล้วพี่ไม่มีแฟนจริงดิ Ay, ito. Ang ganda ng tanong. ทำไมอ่ะ ก็พี่ทั้งสวยเก่งด้วยนิสัยก็ดี ผู้ชายเดินผ่านก็มองพี่ทั้งนั้นแหละ คือพี่ไม่ได้ชอบผู้ชายดิ โอ้ สำหรับพี่อะนะ เรื่องเพศมันก็ไม่ได้แมทเทอร์ขนาดนั้นหรอก แต่พี่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าพี่ยังไม่เจอคนที่พอดีกับพี่มากกว่า คนที่พอดีคืออะไรอะพี่ตูดี ก็ คนที่เขาถาม เราจะตอบ คนที่เราคอย เขาก็จะมาหา คนที่เขาทำให้เราไม่รู้สึกขาดอ่ะ ไม่รู้ดิ พี่ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ Sabagay mahirap ipaliwanag talaga yan. Pag-ibig ang pinag-uusapan eh. 'Di ba? It's hard when it is all about love. เขาไม่ตอบ ถ้าหนูรอ เขาไม่มา แบบนี้เขาเรียกว่าไม่พอดีกันใช่ไหมพี่จูดี้ Oh, wait lang naman. หนูคิดมาตลอดเลยนะว่าถึงว่าเขาจะไม่มีหนูอ่ะ เขาก็แฮปปี้ Ang hirap kasi sa'yo, te, ang clingy-clingy mong tao. 'Di ba? เหมือนหนูเข้าไป Mas เกะ clingy กะ ka อยู่ pa ในชี kaysa วิต sa เขา jowa ยังไง mo. ก็ So ไม่ ano รู้ talaga yun? อย่าพูดว่ามันเกะกะสิ คนที่ได้รับความรักดีๆจากบะหมี่โคตรโชคดีเลยต่างหาก พี่คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ Oh no!
I'm looking at the reaction of Miss Judy, ha? Oh! Nag-respond siya! Oh, shoot! She just responded. And lasing lang siya nito, ha? Oh. Patay. Employer-employee relationship problem. Common problem yan. Diba? Two, one. midnight. Anniversary day.สรุปต้องจ่ายค่า OT ให้ทีม R แล้วก็ทีมเทคนิคให้เข้ามาทำเทสใหม่เสาร์อาทิตย์นี้พี่ใบหมอนกับจูดี้ต้องเข้ามาดูแทนลูกค้าด้วยให้ผมไปช่วยทีม R ก็ได้นะครับอย่าเลยอยู่เฉยๆเถอะแล้วเนี่ยทำไมไม่เช็คดีๆถ้ามีคนเป็นอะไรขึ้นมาคุณรับผิดชอบไหวเหรอผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจขอโทษแล้วมันช่วยอะไรได้ไหมอ่ะแล้วถ้าวันนั้นตั้งใจฟังลูกค้าดีๆเขาก็บอกแล้วไงว่าขวดนี้ไว้ทำเทส Hindi nga kasi siya nakikinig. ส่วนอันนี้เป็นของจริงนะคะ Yung binigay niya ay real one. ก็หัดทำบ้างไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ก็ผมโทรหาพี่แต่พี่ไม่รับทีม R ก็เร่งเอาคำตอบสถานการณ์ตอนนั้นไม่มีเวลาคิดเหมือนตอนนี้นะครับอ้างสถานการณ์ไม่ได้ดินี่มันเป็นความตายเลยนะเว้ยแล้วทำไมพี่ไม่รับอ่ะแล้วมีพี่ให้โทรหาคนเดียวเหรอพี่รู้เรื่องนี้คนเดียวเหรอทำไมแค่นี้คิดไม่ได้วะทีหลังอะถ้าไม่ได้ตั้งใจทำงานก็อยู่บ้านเฉยๆเถอะอย่ามาให้เสียความรู้สึกไปวันๆแบบนี้เลย Yun na naman yung mga linyahan mo. ไปไหนก็ไป Yan na naman yung mga linyahan mo.ที่หงุดหงิดเนี่ยเพราะว่าพี่เป็นห่วงแล้วก็ขอโทษด้วยที่พูดแรงๆเมื่อกี้แค่อยากให้รู้สึกถึงผลเสียที่จะทำมาถ้ามันมีคนได้รับบาดเจ็บตัวแกเองนั่นแหละจะเป็นต้นเหตุวันหลังก็เช็คให้ดีไม่ว่าใครจะเร่งผมไม่ไปไหนทั้งนั้นผมชอบงานนี้ชอบที่นี่แล้วก็ชอบพี่ด้วยโอ้โอ้โอ้โห Grabe ka!
Nagkakahigpitan ng mga hawak dito ba? Aba! Teka! Uy, pero ano ha, before yung after work, magiging challenge ito in between kay yung mga nakita natin kanina, yung kay Bami at saka kay ano pangalan ng isa? Kay Bami at saka kay Tay. Magiging challenge yung nangyari dun sa seconds before 'di ba? So it is going to be a challenge. Would it be accepting na nakainom lang siya, 'di ba, or not? So it is going to be a bigger story. So let's continue.เพื่อนๆ เรามีอะไรจะถามอะ จัดมาเลยเพื่อน พอดีเราได้ยินคนในกองพูดถึงช็อตแม็กอะไรสักอย่างอะเรางงว่ามันคืออะไร ต่างจากที่เราถ่ายตรงไหน แมคคานิกปะ แมคคานิกช็อตถ้าสรุปง่ายๆก็คือการถ่ายแบบใช้พวกอุปกรณ์พิเศษอะส่วนใหญ่ก็พวก MV ไม่ก็โฆษณาเหมือนตอนนั้นที่เราช่วยกันทำไพลอตอะแล้วก็ยังต้องมีคิวและจังหวะที่เป๊ะๆด้วย So para siyang rehearsal. พักๆอะ จริงหลายเทคมาก So yun yung ทำไม mech แกไม่ถาม shots. พี่เอาอะพี่เขาน่าจะรู้นะหรือว่าถามพี่ใบหม่อนดีกว่านะ ถ่าย ถามจริง เรากับพี่หมอนเนี่ยนะ สักทีได้ไหมวะกูรู้นะว่ามึงเสียใจมากอะเสาร์อาทิตย์ไม่ได้คุยกันเลยเหรอ มึงจะให้กูคุยเลยวะ มึงก็เห็นเหมือนกูไม่ใช่หรอ ว่าไงสาวนักรัก จะมองมันเหมือนเดินยังไงวะเนี่ยเต้มันโคตรน่าสงสารเลยอะ ทำไมวันนี้ไม่สนใจงานเลยอะผมเนี่ยนะ พี่นั่นแหละเป็นอะไร วันนี้พี่ก็เหมือนแกล้งผมทั้งวันเลยอะไลอ้อนมาตรงนี้หน่อยไลอ้อนตามนักแสดงนี้ไลอ้อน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 หรือเป็นเพราะผมบอกชอบพี่ไปแล้ว พี่จะใจร้ายกับผมยังไงก็ได้ And as I said just few moments ago or few I think a minute ago, no, magiging malaking hamon kasi ito dun sa nakita niya on the exact situation moments before their anniversary. It might be a painful one kasi nakita niya on the first account talaga pero ano yung defense? I'm thinking of the proper defense Ano yung possible defense ni Bami after what happened? May pagtingin na ba siya? Aaminin na ba niya yung kanyang pagtingin kung meron man? So abangan natin lahat yan kasi si Bami yung accountable Well, sabihin natin si Bami yung accountable kasi na problema din naman siya. But tingnan din natin kung anong accountability o kung anong problema yung magiging accountable din talaga si Tay. 'Di ba? Kasi in the first place, aminin natin busy siya pero hindi niya nagagawa marahil yung magpaka-sweet man lamang na i-level niya yung sweetness niya kay Bami. Pero kung titingnan din talaga natin kung sinong mas may problema, pareho naman sila may problema So it's always equal 'Di ba? And yun yung pinaaalala sa atin na sometimes yung mga ganitong error sa relationship minsan kaya pang maayos yan. Pero kung nakita ng isang tao on the first account, yung tinatawag nga namin sa course namin na eyewitness, ba yung ikaw yung nakakita 'di ba? So yun yung mahirap. Kasi pagka ganung mga situation, it's always to weigh in titimbangin mo yung laman ng puso niya over laman ng isip niya 'di ba? Ano bang nasa isip niya nung time na yon na mag-anniversary? 'Di ba? Ano bang nasa isip ni Bami during that time? Ano bang laman ng isip ni Tay during that time? Syempre ang obvious naman nung mag-anniversary sila 'di ba?
So by the way, highway na nga ho ang naging kabuuan at tingnan na lang natin the following episode, ang challenge sa kanilang relationship. So yun na nga ho mga kaibigan ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to protect your relationship at all costs. Choose to love and to be loved. At kayo po ay nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!